ชาวบ้านบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาต่างพากันมาดูรูปปั้นคล้ายพระพุทธรูปวิษณุกรรมของอินเดียปางผู้สร้างเนื้อเรซินขนาดความสูงประมาณ70เซนติเมตรฐานกว้างประมาณ40เซนติเมตรคาดว่าอายุประมาณ50ปีที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยหน้าชายหาดบางสักนายไพบูลย์บุตรวรอาชีพเก็บของเก่าเล่าว่าขณะกำลังเดินหาของเก่าริมชายหาดบางสักก็ไปพบรูปปั้นคล้ายพระพุทธรูปจึงนำมาล้างน้ำและเก็บขึ้นมาตั้งไว้บนชายหาดพร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและเมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างพากันมาดูเป็นจำนวนมากโดยชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเกิดจากเรืออับปางจนทำให้พระลอยน้ำมาเกยตื้นอยู่หลายปีเพราะมีร่องรอยของหอยเกาะติดอยู่เต็มเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำพระพุทธรูปไปเก็บรักษาไว้ที่ว่าการอำเภอตะกัวป่าเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาตรวจสอบอีกครั้ง